ชิอยู่ไหนครับทะเลครับวันนี้มาใครบ้างเอ่ยตาเตงออกมาตั้งป๊าป๊าแล้วก็ลุงบังลุงบังโดนลิโก้ลงหน่อยโอเคดูบังก่อนดูบังก่อนวิดีโอมานี่ไงมาดูปลาที่ได้กันครับโอ้โหอันนี้ตัวไม่น้อยนะครับดูอย่างนี้เดี๋ยวเทียบไปดูปลามือผมโอเคเดี๋ยวดูวิวสวยๆนะให้ดูวิวสวยๆเสียงดังนิดนึงสองหนุ่มสบายครับรอบสองเราออกจากเอารวมนะโอเคครับผมสบายบาดลุกขึ้นก่อนก่อนที่ก็ลุกขึ้นนะขาทีบมาลุกขึ้นมาโอเคสบายมากเดี๋ยวก็ปลาเนี่ยไม่ขยับดูหน่อยไม่ได้เอาไม่ได้ขยับไม่ขยับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน